สวัสดีค่ะทุกคนใครเคยเป็นบ้างไหมคะอยากทำข้าวต้มมัดไส้ถั่วดำเน้นๆมันๆแต่ลืมแช่ถั่วข้ามคืนถั่วแข็งแป๊กจะห่อตอนนี้แล้วจะทำยังไงดีวันนี้เรามาเปิดครัวกันนะคะกับช่องเคปหม้อแกงนะคะกับเคล็ดลับนะคะเตรียมถั่วดำฉบับคนมีเวลาน้อยล้างแช่ต้มจบครบในคลิปเดียวเปื่อยนุ่มไวไม่ต้องง้อนะคะการแช่ข้ามคืนหรือหม้ออัดแรงดันมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะต้องล้างถั่วดำก่อนเอาเศษสกปรกให้ออกทั้งหมดนะคะประมาณ 1-2 น้ำนะคะเพื่อล้างฝุ่นผงและเมล็ดรีบนะคะเมล็ดเสียออกทิ้งให้หมดค่ะหลังจากนั้นเราไปต้มน้ำร้อนกันนะคะจะต้องต้มน้ำร้อนให้ร้อนจัดหรือเดือดเลยก็ว่าได้ค่ะพอน้ำร้อนเดือดนะคะก็เทลงในถั่วดำค่ะให้ท่วมเมล็ดถั่วเยอะๆหรือประมาณ2เท่าของถั่วดำนะคะหลังจากนั้นนะคะหาภาชนะมาปิดฝานะคะเพื่อให้ปิดสนิทเป็นการอบไอ้น้ำนั่นเองค่ะทำให้ถั่วนั้นสุกไวค่ะจับเวลาเลยนะคะประมาณ 20-30 นาทีนะคะถ้าทำวิธีนี้นะคะจะทำให้ถั่วดำเรานั้นไปต้มต่อและสุกไวมากยิ่งขึ้นต้องปิดให้สนิทเท่านั้นนะคะเพราะเราจะใช้หลักการของไอ้น้ำนั่นเองค่ะในการต้มถั่วให้ละอุอยู่ตลอดเวลาค่ะปกตินะคะเราจะต้องแช่ถั่วดำกัน 6-8 ชั่วโมงหรือแช่ค้างคืนใช่ไหมคะแต่วันนี้เราใช้วิธีอบไอ้น้ำด่วนจีค่ะนำถั่วดำที่ล้างสะอาดแล้วใส่ภาชนะเติมน้ำอุ่นจัดลงไปให้ท่วมเยอะๆค่ะเคล็ดลับสำคัญคือปิดฝาอบไว้ค่ะปิดฝาอบไว้ให้สนิทเลยนะคะทิ้งไว้สักประมาณ20นาทีนะคะเม็ดถั่วดำของเราจะดูดน้ำและพองตัวขึ้นอย่างรวดเร็วประหยัดเวลาไปได้เยอะมากๆเลยนะคะครบเวลาแล้วเม็ดถั่วดำจะเต่งตึงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะให้เราล้างน้ำอีกรอบนะคะล้างกับน้ำเย็นแล้วผ่านน้ำนะคะแล้วก็ใส่หม้อเติมน้ำใหม่ลงไปนำไปตั้งไฟค่ะน้ำใหม่ที่ใส่ลงไปนะคะก็ให้ท่วมเม็ดถั่วดำประมาณ2เท่าค่ะช่วงนี้แหละค่ะสำคัญหัวใจสำคัญคือเคล็ดลับที่จะทำให้ถั่วเปื่อยละลายในปากไวขึ้นคือการใส่เบกกิ้งโซดาค่ะลงไปนั่นเองค่ะปิดฝาต้มใช้ไฟกลางแค่ประมาณนะคะ20นาทีเท่านั้นเปิดมานะคะถั่วจะสุกนุ่มสีสวยเงางามพร้อมนำไปทำข้าวต้มมัดกันแล้วนะคะหลังจากนั้นเราเช็คนะคะว่าถั่วเราได้ไหมเราใช้ปลายมือบีบออกถ้าบีบออกด้วยปลายมือนะคะเล็บจิกแล้วก็ขาดออกจากกันแสดงว่าถั่วเราได้ที่พร้อมทำข้าวต้มมัดแล้วนะคะเห็นไหมคะว่าการเตรียมถั่วดำทำข้าวต้มมัดจะไม่ใช่เรื่องยุ่งยากและเสียเวลาอีกต่อไปทำเช้าบ่ายห่อข้าวต้มมัดได้สบายๆเลยนะคะใครชอบเทคนิคดีๆทริคดีๆแบบนี้ก็ฝากกดหัวใจกดแชร์กดเซฟคลิปนี้เก็บไว้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่กับเคล็ดลับคู่ครัวดีๆในช่องเค้กหม้อแกงอีกนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ